ไก่ไม่ขันหรือนกไม่ขันนะคะนกเขาไม่ขันแต่นกเราขันนะนกเราขันนกเขาไม่ขันจุกรูไซส์แมทเทอร์ไหมดื่มอสุจินี่มีอันตรายหรือมีอะไรบ้างไหมคะไปบางอสุจิมันกลิ่นแรงกว่าอีกบางกลิ่นWelcome to I Can Teach You นี่ค่ะชื่อรายการหนูครับอ่านมาแล้วเหมือนกันครับให้คุณหมอแนะนำตัวเลยค่ะครับสวัสดีครับนายแพทย์อัคเนย์ วงศ์สวัสดิ์ครับหมอโอ๊ตครับนี่ก็เป็นหมอเฉพาะทางเกี่ยวกับเรื่องของช่วงล่างว้าวจริงๆก็คือทั้งชายและก็หญิงครับเรื่องเกี่ยวกับระบบทางเดินปัสสาวะเรื่องเกี่ยวกับระบบสืบพันธุ์พวกนี้ครับตื่นเต้นมากเลยเป็นครั้งแรกที่มีคุณหมอนะคะมาให้ความรู้เรามาให้ความเข้าใจของเราในวันนี้หนูจะถามเต็มที่เลยนะคะได้เลยแต่ไม่เชิงถึงกับความรู้แบบลึกๆนะเอาแบบประสบการณ์ที่เราดูคนไข้มาด้วยแล้วก็ประสบการณ์ส่วนตัวด้วยคำถามแรกเลย size matter ไหม doesn't matter ขนาดไม่เท่ากับลีลาครับหนูเห็นด้วย 100% คือถ้าเกิดโอเคเล็กจะเป็นโรคคือไมโครเพนิสคือขนาดไม่สามารถจะใช้งานได้จริงๆแบบนั้นก็คือต้องรักษาอยู่แล้วรักษาได้ด้วยเหรอคะหนูนึกว่าเป็นรักษาไม่ได้ผ่าตัดให้มันขนาดกลับมาใกล้เคียงปกติแล้วไม่ได้บอกว่าใหญ่นะไม่ได้ทำเล็กให้ใหญ่เพียงแต่ทำจากเป็นโรคให้ไม่เป็นโรคเงี้ยเราทำได้ว้าวโอเควันนี้เรามาถึงตรงนี้แล้วที่การแพทย์หรือว่าเทคโนโลยีเราไปถึงขั้นนั้นแล้วมัน Amazing นะโอเคเพราะฉะนั้นขนาดเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นประเด็นหนึ่งแต่ว่ามันหนูรู้สึกว่าเอาจริงๆนะเรื่องขนาดอ่ะมันสำคัญสำหรับผู้ชายมากกว่าผู้หญิงอีกชารู้สึกว่าขนาดมันคืออีโก้ของผู้ชายอ่ะเหมือนนมผู้หญิงอ่ะผู้หญิงที่อยากมีนมบางทีผู้ชายก็ไม่ได้ชอบนมที่ใหญ่ขนาดนั้นนะเพียงแต่ว่าเขารู้สึกมั่นใจเวลาเขาแต่งตัวไงผู้ชายก็เหมือนกันเวลาปลดออกมาแล้วผู้หญิงมองว่าหรือว่าผู้ชายล้อกันเองมีสิทธิ์ไหมคะส่วนหนึ่งหนูรู้สึกว่าหลายครั้งมันขิงกันฉันเอาใหญ่กว่าเธอเดี๋ยวนู่นแล้วล้อกันแล้วฉันรู้สึกว่ามันมาจากความไม่มั่นใจตรงนั้นหรือเปล่าเพราะตัวผู้หญิงเองอะถ้าเกิดยูเก่งแล้วยูตั้งใจแล้วเล้าโลมคือเราไม่ได้มานั่งหมายว่ามันต้องใหญ่แบบเป็นแขนอะไรอย่างเงี้ยเล็กสั้นขยันซอยเนาะดีกว่าแบบใหญ่ยาวแต่ไร้ลีลาอย่างเงี้ยใช่โอ้โหพูดอีกก็ถูกอีกคุณหมอใช่ที่เขาบอกว่าจูอ้วนกับจูยาวอะอันนี้มันก็เป็นส่วนหนึ่งในเรื่องของไซส์นะครับต้องไปดูคู่นอนนะครับว่า G spot หรือจุดที่ทำให้เขารู้สึกมากน้อยได้มาอยู่ตรงไหนเพราะ G spot ของผู้หญิงมันมีหลายจุดใช่ไหมมีตัวคิโตริสอันนี้เป็นอะไรที่หาง่ายสุดใช่ไหมใช่อาจจะเข้าไปจากปากช่องคลอดนิดนึงข้างในก็มี G spot โอเค ที่อยู่ด้านบนI like that ใช่มันเลยต้องเป็นการอย่างนี้ใช่ไหมมันก็เลยไม่คือส่วนมากมันไม่ได้เป็นแค่ตรงแต่มันขึ้นมานิดนึงเพราะมันอยู่ข้างบนใช่บางคนอยู่ในบริเวณช่องคลอดเลยก็คือผนังช่องคลอดก็มีเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคนที่มีจุดตรงนี้อยู่ตรงผนังช่องคลอดก็ชอบแบบอวบๆหน่อยเพื่อให้มันฟิตมันรู้สึกเพื่อมันสัมผัสแต่ว่ามันต้องมีนิ้วมีมือที่ใช้ได้ถูกต้องเพราะฉะนั้นการมีเพศสัมพันธ์หรือว่าการที่จะทำให้ไปถึงฝั่งฝันมันก็ใช้อื่นๆรวมด้วยได้ซึ่งฉันรู้สึกว่าผู้หญิงไม่ต้องมารู้สึกแย่นะคะว่าทำไมฉันมีสอดใส่แล้วฉันไม่มาทุกครั้งหรือไม่มาเลยมันมีอีกหลายคนที่ไม่ได้รู้สึกมาเสียวเพลินๆดีกว่าเสียวสะท้านไงบางทียังไงอะเสียวไปเรื่อยๆเพลินไปเรื่อยๆทำไมคุณหมอเก่งคำศัพท์ภาษาไทยเลยอะเสียวสะท้านหนูไม่เคยได้ยินเลยเสียวสะท้านก็คือออร์กาซึมเสียวถึงจุดสุดยอดจนแบบคนลุกคนพองเหมือนฉี่จะแตกเงี้ยเราก็ไม่เอาก็ได้ไม่ได้เป็นต้องสอดใส่ทุกครั้งก็ได้อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ที่สำคัญคือสื่อสารกันเพราะฉะนั้นไซส์มันเลย doesn't matter ในส่วนนึง in that sense โอเคแล้วมันมีคนที่เข้าใจผิดระหว่างไก่ไม่ขันหรือนกไม่ขันนะคะนกเขาไม่ขันแต่นกเราขันนะนกเราขันนกเขาไม่ขันจุกรูนกเขาไม่ขัน versus หลังเร็วคนเข้าใจผิดนึกว่ามันเหมือนกันเป็นยังไงคะนกเขาไม่ขันกับล่มปากอ่าวนี่ไงถ้าเกิดเป็นภาษาไทยอ่ะนกเขาไม่ขันคือ erectile dysfunction ล่มปากอ่าวหรือหลังเร็วคือ premature ejaculation คนละอย่างกันโดยสิ้นเชิงค่ะปัญหาของผู้ชายมี3อย่างแค่นั้นแหละจริงๆโอเคไม่แข็งเสร็จเร็วไม่เสร็จแล้วก็ไม่เสร็จด้วยใช่มาดูกันแต่ละท็อปิกไหมคะถ้าเกิดอันแรกก่อน erectile dysfunction ก็คือไม่แข็งตัวโอเคคือหลักการของการแข็งตัวของอวัยวะเพศเนี่ยมันเป็นคล้ายๆฟองน้ำครับเนื้อเยื่อตรงนั้นนะเวลามันจะแข็งได้มันก็ต้องมีเลือดเข้าไปอยู่ในฟองน้ำทำให้มันขยายเสร็จแล้วมันก็จะมีวาล์วปิดปึ๊กวาล์วเหรอพอมันมีเลือดเข้ามาขังอยู่ในกระบอกสูบนะแล้วมันก็จะปิดให้เลือดมันอยู่ตรงนั้นก็เหมือนกับเราเป่าลูกโป่งนะถ้าเกิดเราไม่ปิดรูมันก็จะใช่ครับ
ปัญหาของสุขภาพบางอย่างทำให้เลือดมันไหลย้อนออกมามันเลยแข็งไม่ได้แป๊บเดียวแล้วก็ไม่แข็งหรือบางคนถึงขั้นไม่แข็งเลยโอเคค่ะ3โรคใหญ่ๆที่จะเป็นนะครับก็มีเรื่องของระบบประสาทคือเส้นประสาทนะเพราะว่าเราต้องมีสมองสั่งการมองเห็นรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสมีตัวเย้ายวนปุ๊บสมองสั่งการไปที่อวัยวะไปแล้วมันก็ส่งไปพาร์ทนี้อาจจะเสียไปโอเคหรือเรื่องของหลอดเลือดมีหลอดเลือดเสียมันไม่ปั๊มเลือดเข้าไปแล้วก็สุดท้ายคือปั๊มเลือดเข้าไปแล้วแต่มันรั่วออกมันไม่สามารถโฮเลือดได้โอเคเช่นในคนไข้ที่อวัยวะเพศหักนี่เรียนแอดวานซ์กันไปแล้วจริงเหรอจริงหนูไม่เคยคิดว่ามันหักได้อะนั่นไงเพราะว่ามันเหมือนกับไม่มีกระดูกในนั้นใช่ไหมคะเขาใช้คำว่าหักจริงมันคือการฉีกขาดของไอ้ตัวเยื่อหุ้มที่เป็นตัวโฮเลือดไงมันฉีกWomen on top นี่เกิดบ่อยมากจริงเหรอระวังให้ดีนะจะเขียบใช่ก็ต้องระวังหน่อยสังเกตดูบางทีผู้ชายอาจจะมีเอามือเกาะเอวไว้นิดนึงจริงๆไม่ได้เสียวนะเสียวหลุดเสียวว่าขี่ไปขี่มาทางหน้าพิสดารตีลังกามาลงนี่คือมันไม่ป๊อกมันได้มันไม่เข้ารูนี่มันกระแทกมันเจ็บเหมือนกับไม่เท่าแขนหักหรอกไม่เท่าแขนหักมันไม่ได้แบบเป็นกระดูกหนูว่าเนี่ยเจ็บด้านก็เยอะเลยค่ะแล้วอันนี้มันแก้ได้ไหมก็ต้องรีบรักษาต้องมาผ่าตัดซ่อมไอ้เยื่อบุเนี้ยแล้วฉีดยังไงอะทีเนี้ยฉีดได้ใส่สายส่วนปัสสาวะไว้ก่อนคาสายไว้ก่อนถ้าเกิดเป็นเรื่องของอะไรที่มันแบบเทคนิคเช่นสมมติว่าเป็นกรณีมันหักอย่างเงี้ยอันนี้คือต้องไปหาแพทย์แล้วแหละใช่แต่ว่าถ้าเกิดเป็นกรณีของเรื่องความคิดหรือความรู้สึกล่ะคะอันนี้เป็นอะไรที่เป็นทิปให้หนุ่มๆได้ไหมที่เขาดูอยู่จริงๆเบื้องต้นพอเราก็ต้องสำรวจตัวเองก่อนเนาะว่าเรามีโรคประจำตัวไหมคนอายุ20กว่า30กว่ามันก็ไม่ควรจะมีปัญหาเรื่องอวัยวะเพศไม่แข็งตัวถูกไหมถ้ามีมันก็อาจจะเป็นเรื่องของอารมณ์ละเป็นเรื่องของความกังวลเช่นเขาบอกว่าเขาไม่สามารถแข็งตัวได้แล้วก็คุยไปคุยมาปรากฏว่ากับแฟนเขาก็ไม่รู้สึกไม่สนุกเวลาออกไปนอกบ้านเขาก็รู้สึกกลัวว่าแฟนจะจับได้อะไรเงี้ยอารมณ์ออกไปมีเพศสัมพันธ์แบบนี้หรือในระหว่างที่มีกิจกรรมมันควรเป็นเรื่องที่สนุกสนานสบายอารมณ์มันกลับเป็นความเครียดความกังวลเพราะฉะนั้นมันไม่มีทางแข็งได้อยู่แล้วฉันรู้สึกว่าโมเมนต์ที่ยูคิดว่ามันต้องแข็งอ่ะมันแทนที่ยูจะโฟกัสกับความสุขร่วมกันน่ะก็กลับไปโฟกัสแต่จูว่าต้องแข็งทีนี้แหละมันเป็นอวัยวะที่แปลกมากยิ่งบังคับมันเท่าไหร่มันยิ่งไม่ทำตามมันมีชีวิตของตัวมันเองหรือเปล่าคะใช่เพราะมันมีตัวกระตุ้นเข้ามาเนี่ยมันจะแข็งได้มันมีองค์ประกอบหลายอย่างเราไปบังคับมันไม่ได้เอาจริงๆนะฉันบอกเลยนะสำหรับอันนี้ experience ของผู้หญิงนะครับถ้าเกิดยูรู้สึกว่ามันไม่แข็งเท่าเดิมแล้วอ่ะยูลองไปกินจิ๋มนะไม่มีผู้หญิงคนไหนคอมเพลนนะไม่มีไม่นะแบบก็โอเคเราไม่หมายนะเราผู้หญิงเราไม่หมายนะเป็นเรื่องที่ดีมากๆกับปัญหาหลังเร็วที่เราจะพูดต่อไปค่ะบางทีมันเป็นความแบบที่ไม่ทันคุยกันมาก่อนเลยแล้วก็ตื่นเต้นแล้วก็ไม่แมทช์กันนอนอยู่ข้างๆกันจับมือกันแล้วพอจะไปถึงจุดที่จะแบบสะบัดระหึ่มแล้วทุกอย่างมันล้มเหลวอย่างเงี้ยเราอยากเจอสถานการณ์นั้นล่มมันหุบลงก่อนที่มันจะล่มลอลิงอันนี้คือล่มอะไรคะล่มปากอ่าวไม่ใช่อัมเบรล่าหรอไม่ใช่เป็นศัพท์แสลงผมมีการจะอยากจะแปลอยากจะโชว์สกิลภาษาไทยว่าก่อนที่ฝนมันจะตกแล้วก็ล่มมันก็หุบก่อนแทนที่มันจะกางให้เราฉันไปอีกที่นึงของจินตนาการเลยนะเหมือนเรือกำลังจะแล่นเข้าอ่าวไงเรือจะแล่นเข้าอ่าวเป็นล่มอยู่ปากก็เลยล่มหรือล่มก่อนจะสอดใส่แล้วเหี่ยวซะก่อนเพราะว่าเรื่องนี้ไม่ได้พูดคุยกันก่อนไงมันมีดีกรีของการหลังเร็วที่มีเยอะมากใช่แต่ตัวถอดเสื้อผ้าก็หลังเร็วจริงเหรอมันไม่ต้องมีการสโตรกการอะไรเลยเหรอคะใช่เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเป็นดีกรีนั้นคือมันก็ต้องรักษาอย่างเดียวเนาะมันก็ทำอะไรยากละอันนี้คืออีกสเปกตรัมที่ค่อนข้างเร็วมากๆโอเคมากกว่า4นาทีเรียกว่าปกติทั้งหมดแต่ถ้าเกิดน้อยกว่า4นาทีคือถือว่าเข้าข่ายเป็นโรคหลังเร็วโอเคตั้งแต่สอดใส่นะไม่นับฟอร์เพย์นะคุณหมอพอรู้ไหมคะว่าคนแบบปกติจะหลังแบบอะไรที่อยู่ในปกติเรนจ์แล้วอะไรที่ทำให้หลังช้าตรงไหนคือนับว่าหลังช้าหลังช้าแล้วไม่มีระยะเวลาที่กำหนดเลยแต่เราก็กะประมาณกันที่เกินครึ่งชั่วโมงไปแล้วก็ถือว่าหลังช้าหรือหลังยากแล้วล่ะถ้าเกิดมันเสร็จแล้วจริงแต่ผู้หญิงยังไม่เสร็จเราอาจจะใช้วิธีอื่นเธอทำอย่างอื่นอย่างนี้ให้หน่อยได้ไหมสารพัดสิ่งเลยนะทั้งมือทั้งปากก็ว่ากันไปคุณหมอเห็นว่ามีเว็บไซต์ดีๆอะคะปัจจุบันเทเลเมดิซินนะครับมันเข้ามาในช่วงที่โควิดระบาดเทเลเมดิซินคืออะไรคะคือการปรึกษาแพทย์ผ่านทางออนไลน์หรือโทรศัพท์ใช่ครับแล้วก็เลยทำเว็บไซต์ขึ้นมาเพื่อที่คนไข้ที่มีปัญหาในกลุ่มพวกนี้หลังช้าหลังเร็วไม่แข็งตัวอะไรแบบนี้ครับสามารถปรึกษาได้จบโดยการรักษาโดยแพทย์เฉพาะทางสั่งยาได้ยาไปส่งถึงหน้าบ้าน
ราะฉะนั้นเว็บไซต์มันก็จะสะดวกหน่อยในการที่จะปรึกษาเรื่องพวกนี้ค่ะป้องกันจากคอก็มีด้วยมีคุณหมอเฉพาะทางคอยตอบคำถามให้ค่ะแล้วถ้าเกิดจะเข้าไปเนี่ยต้องมีกระบวนการยังไงคะต้องแบบว่าต่อกรอกบัตรประชาชนมีอะไรใช่ครับก็เป็นหลักการทำงานออนไลน์โดยทั่วไปอยู่แล้วต้อง KYC ต้องยืนยันตัวตนเหมือนไปโรงพยาบาลแต่ว่าอยู่บนแพลตฟอร์มแค่นั้นอยู่บนแพลตฟอร์มแล้วหนูเห็นว่าได้ยาด้วยอะคะใช่จะบอกว่าพอคนเรามีปัญหาใช่ป่ะบางทีเราก็อยากจะแก้เองก่อนแล้วบางทีการที่ไปใช้ยาซื้อยาแบบผิดอย่างเงี้ยอาจจะเป็นอันตรายก็ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเว็บไซต์นี้ปลอดภัยยาพวกนี้เป็นยาควบคุมครับยารักษาโรคเกี่ยวกับเสื่อมสมรรถภาพทางเพศหลังเร็วเนี่ยต้องมีใบสั่งแพทย์เท่านั้นไม่งั้นถ้าเกิดซื้อเองได้แปลว่ามันไม่ถูกแล้วยานี้ไม่ถูกแล้วถูกต้องของที่ได้มาไม่รู้ของจริงของปลอมโอเคแต่ในมีนิ่งคือมันผิดกฎหมายโอเคbeyond that ด้วยโอเคแปลว่าถ้าเกิดเรามาที่แพลตฟอร์มนี้แล้วเราได้คำปรึกษาถูกต้องแล้วเราก็สามารถ prescribe ยาให้ด้วยแล้วเป็นยาที่ถูกกฎหมาย1แล้วเป็นยาที่มีประสิทธิภาพ2มีเภสัชโทรไปบอกวิธีใช้ยาด้วยว้าว Amazing มากเลยจริงครับเอาจริงๆนะที่ฉันรู้สึกว่ามันเป็นแพลตฟอร์มหรือว่าอีกซอร์สนึงที่เราสามารถเข้าใกล้กับความรู้และความเข้าใจแล้วก็แก้ปัญหาได้เพราะฉะนั้นเนี่ยกรณีที่กรณีที่อยากจะปรึกษาก่อนเพื่อจะไปรู้มากกว่าเดิมรู้จักตัวเองมากกว่าเดิมเผื่อบางทีอาจจะแค่คุยกันก่อนก็ได้ก็เป็นสเต็ปนั้นหรือว่าถ้าเกิดไปอีกเลเวลนึงก็คุยได้นะคะก็ไปที่ตรงนี้ได้เลยนะคะ Hi Bro อันนี้เดี๋ยวมีคำถามค่ะจากเอพิโซดที่เราเคยออกไปแล้วเรามีอันทะใบเดียวเนี่ยเราสามารถมีลูกได้หรือเปล่าอันทะมีหน้าที่ในการสร้างฮอร์โมนเพศชายลักษณะความเป็นชายตั้งแต่เด็กจนโตเนาะมีหนวดเสียงแตกมีกล้ามเนื้อเขายังคงมีเขายังมีขนขึ้นในที่รับแปลว่าฮอร์โมนเพศชายเขายังดีแต่คราวนี้การจะมีหรือไม่มีบุตรคุณภาพของอสุจิของไข่ใบเดียวต้องมาตรวจหน้าตามันเป็นยังไงการเคลื่อนไหวเป็นไงแต่ by the way ครับสุดท้ายแล้วจริงมีไข่ใบเดียวก็มีลูกได้การที่มีลูกอัณฑะข้างเดียวใบเดียวเนี่ยสิ่งที่สำคัญมากกว่านั้นคืออีกข้างที่ไม่มีต้องหาให้เจอหนูนึกว่ามันไม่ได้มีเลยบางทีมันซ่อนอยู่ครับฮะOh my god my life is a lie ลูกอัณฑะเนี่ยกว่าที่มันจะออกมาในถุงอัณฑะหรือออกมานอกร่างกายนะครับตอนเป็นเด็กน้อยเป็นเอมบริโอเป็นตัวอ่อนเนี่ยจริงๆแล้วมันอยู่ในช่องท้องแล้วมันก็ค่อยๆไหลลงมาตามการเจริญเติบโตของสรีระแปลว่าอัณฑะเคยอยู่ในตัวของผู้ชายถูกต้องก่อนที่จะมาอยู่ข้างนอกห้อยตรงเตงอย่างนั้นถูกต้องเพราะฉะนั้นมันอาจจะเกิดการ disrupt เกิดการผิดปกติของข้างใดข้างหนึ่งมันอาจจะอยู่ในช่องท้องก็เป็นได้ลูกอัณฑะที่ไม่ลงถุงเนี่ยอัตราการเป็นมะเร็งเพิ่มขึ้นเกือบ 20% เป็นไปได้ไหมที่มันไม่มีอีกลูกนึงเลยเป็นไปได้โอเคก็มี2เคสทีนี้แต่ว่าเคสหนึ่งคือคุณมีอัณฑะลูกเดียวก็มีแค่ลูกเดียวถูกต้องแต่ที่สำคัญกว่านั้นคือถ้าเกิดคุณมีลูกเดียวแต่คุณอาจจะไม่รู้ว่ามีอีกลูกนึงถูกต้องแล้วลูกนั้นหาให้เจอจะดีกว่าเพราะไม่งั้นมันอาจจะ develop เป็นอย่างอื่นได้เช่นมะเร็งใช่ครับแล้วทำไมบางอสุจิมันกลิ่นแรงกว่าอีกบางกลิ่นทำไมสวยอยู่ก็อยากรู้ทำไมอสุจิของบางคนมันกลิ่นมันแรงกว่าทำไมอสุจิของบางคนมันกลิ่นไม่ค่อยแรงคำถามยอดฮิตเลยนะจริงๆเรื่องนี้นะทำจัดรายการเพศศึกษาที่ไหนคือเรื่องกลิ่นของอสุจิเนี่ยแล้วก็รสชาติเนี่ยว่ามันมีผลมาจากอะไรมันก็เป็นสารคัดหลั่งอย่างหนึ่งเนาะอสุจิอ่ะก็เกิดจากการดื่มการกินนี่แหละเช่นคนที่ดื่มกาแฟเยอะสูบบุหรี่เยอะก็จะมีกลิ่นเหงื่อกลิ่นตัวรวมไปถึงสารคัดหลั่งอื่นๆอสุจิก็เช่นเดียวกันก็ฟังไว้นะคะคุณผู้ชายจะทำยังไงกับข้อมูลนี้ก็แล้วแต่คุณนะคะแต่ว่าดิฉันใน experience จริงมันมีคนที่กลิ่นแตกต่างกันแล้วรสเป็นยังไงอะถ้าเกิดเป็นรสชาติของอสุจิหนูแทบจะเปรียบเทียบกับอะไรไม่ได้เลยอะแค่กลิ่นมันก็มีเศษแล้วหนูไม่สามารถพินพอยต์ว่ามันเหมือนอะไรล่ะวันหนึ่งใน Sex Ed ถ้าเกิดฉันรู้อะไรที่กลิ่นรสชาติเหมือนอสุจิฉันจะมาบอกแล้วถ้าเกิดดื่มอสุจินี่มีอันตรายหรือมีอะไรบ้างไหมคะไม่เลยครับไม่ต้องไปหาคุณค่าทางอาหารจากอสุจิเอาแค่เรื่อง entertainment อย่างเดียวพอนั่นดีแล้วเหมือนกับบางคนไม่มีเซ็กส์ทั้งช่องคลอดแล้วก็หลังข้างในเพราะไม่อยากจะท้องหรือติดโรคแต่การที่เราดื่มน้ำอสุจิมีสิทธิ์ติดโรคแค่ไหนคะใกล้เคียงกับการมีเพศสัมพันธ์ทางช่องคลอดไม่ต้องถึงขั้นกลืนกินก็ได้แล้วก็มีโอกาสติดโรคแค่มันอยู่ในปากเราเลยใช่เพราะว่ามันก็มีเชื้อโรคอยู่ที่อวัยวะเพศเขาเซ็กทางช่องคลอดกับทางปากโอกาสติดโรคเท่ากันเพราะฉะนั้นถ้าจะเซฟจริงๆในคู่นอนที่ไม่ได้รู้จักสนิทสนมกันป้องกันดีกว่าใช่แล้วถ้าเกิดเข้าตา
แสบเลยนะ เหรอ พุ่งแรงขนาดนั้นเลยเหรอ ใช่แบบว่าอย่างเงี้ยแล้วแบบพอลืมตามาแล้วเห็นเหงื่อในตาโอ แม่ เค เห็น ค่ะ ภาพเลย ใช่ไหมคำถามทุกอย่างที่ฉันมีเนี่ยเป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น ถ้าเกิดยูมีปัญหาของตัวเอง หรืออยากจะปรึกษาก็ได้นะคะ ก็สามารถไปที่ไฮโบรได้ ซึ่งที่นี่นะเห็นว่าไม่จำเป็นต้องมานั่งโชว์หน้าวิดีโอคอลก็ได้ คือบางทีเราอายแล้วไม่อยากจะมานั่งแบบคุยกันอย่างเงี้ยก็คอลมาก็ได้ ใช่ โหดีมาก just เลย text ค่ะ ก็ได้อะไรเงี้ย ฝากเข้าไปดูด้วยนะคะ หรือว่าแนะนำให้เพื่อนให้พี่ให้น้องอะไรให้รู้ไว้เนี่ยก็ดีนะ เอาจริงๆเป็นเบสแรกอะดีเลยค่ะ และพิเศษสุดๆนะคะสำหรับคนที่ดู EP นี้นะคะ คุณโชคดีมากเพราะว่าเรามีส่วนลดนะคะลดสูงสุด 75% เหมือนกับจะให้ฟรีอะเหมือนเขาอยากให้เรามาถามเธอมาปรึกษาเธอเพราะมันช่วยได้จริงๆนะคะ 75% เลยดูจากโค้ดด้านล่างนี้เลยนะคะ พิเศษสำหรับคนดูรายการเราค่ะนี่ตรงนี้เลยถ้าเกิดหนูมีเพื่อนต่างชาติอย่างเงี้ยเขาเป็นผู้ชายเขาสามารถเข้าเว็บไซต์นี้ได้ใช่ไหม ใช่ได้ครับคนไข้ผมที่เป็นต่างชาติก็ใช้เว็บไซต์นี้ในกรณีที่อยากรับยาโดยที่ยังไม่อยากมาเจอเราอะไรอย่างเงี้ยโอเคนะคะ If you want to consult a doctor or professional you can also enter this link they give advice for males super cool and also you will get safe medications and everything accordingly to your what would you need yes yeah alright check it out น่าสนใจมีภาษาอังกฤษด้วย อันนี้คือเป็น EP ที่จะเลิฟมากเพราะว่าเราได้ความรู้กันไปเต็มๆเลยแล้วก็ใครที่ดูอยู่เนี่ยอยากจะแชร์เอพิโซดนี้นะคะเพราะมีประโยชน์เนี่ยก็ฝากแชร์ด้วยนะคะฝากกดไลค์ subscribe แล้วก็แชร์ด้วยค่ะคุณหมอคะก่อนจากกันไปมีช่องทางหรือมีเมสเซจอะไรอยากจะบอกหนุ่มๆไหมคะ อะไรที่ไม่ควรทำอย่าไปหาทำครับของคุณผู้ชายนี่สำคัญมากๆเลย เช่นอะไรคนชอบอะไรแปลกๆคุณหมอลอง ฉีดเพิ่มขยายขนาดเองอย่างเงี้ยน้ำมันใส่ผมน้ำมันมะกอก ทำยังไงทีนี้ยกผิวหนังขึ้นแล้วฉีดมันคล้ายๆฟิลเลอร์อะแล้วมันเป็นยังไงคุณหมอเน่าสิครับเน่า 100% เลยไหมคะ 100% ไม่สามารถกลับมาเหมือนเดิมได้ไหมคะหรือยังไงอะไม่เหมือนเดิมแน่นอนครับเน่าแล้วก็ต้องทำการรักษาด้วยการผ่าตัดซึ่งการผ่าตัดรักษาโรคเนี่ยการฉีดสิ่งแปลกปลอมเข้าไปในผิวหนังของอวัยวะเพศเนี่ยซับซ้อนและใช้การผ่าตัดที่ยุ่งยากค่าใช้จ่ายสูงเพราะฉะนั้นอย่าหาทำอันนี้เป็นเรื่องที่ผมพยายามสื่อสารกับคุณผู้ชายมาตั้งแต่แบบจบด้านนี้มาใหม่ๆเลยครับคุณไปเห็นอะไรในอินเทอร์เน็ตหรือโลนแนะนำนะคะไปฉีดเอาเองให้ขนาดมันใหญ่เนี่ยอย่าทำเด็ดขาดเพราะมันอันตรายมันเน่าได้โอเคแล้วปรึกษาเราดีกว่าปรึกษาดีกว่าก็อย่างนี้งั้นไปที่ไฮโบรได้เลยนะคะถ้าเกิดอยากจะมีปัญหาหรืออยากจะแค่ปรึกษาว่าใหญ่ขึ้นอะไรยังไงปรึกษาได้ดีกว่าโอเคค่ะโอเคแล้วก็ฝากติดตามคุณหมอเพจอะไรพิเศษของคุณหมอไหมคะแฟนเพจครับชื่อศัลยกรรมทางเดินปัสสาวะกับหมอโอ๊ตครับค่ะนี่เลยค่ะก็ฝากไปติดตามคุณหมอด้วยนะคะครับวันนี้ขอบคุณอีกรอบค่ะขอบคุณค่ะไลค์ subscribe คอมเมนต์ด้วยนะคะบายและวันนี้ก็ต้องขอบคุณสถานที่สวยๆจาก TCG Studio ด้วยนะคะแล้วคนที่เขาตัดจูออกอะจริงไหมคะที่ความต้องการทางเพศเขาน้อยลงผู้ชายเหรอที่แปลงเพศเป็นผู้หญิงต้องตัดลูกอัณฑะออกด้วยเพราะฉะนั้นฮอร์โมนมันเปลี่ยนเขาก็เลยต้องไปเทคฮอร์โมนเพศหญิงเพื่อให้ยังมีความรู้สึกทางเพศอยู่แต่ก็เปลี่ยนแทนที่จะได้ฮอร์โมนเพศชายก็ไปได้ฮอร์โมนเพศหญิงแทน